เส้นทางที่เราจะไปสำรวจน้ำตกนะครับน้ำตกตาดน้อยนะครับที่ตั้งอยู่ที่หมู่บ้านห้วยกันเหลืองนะครับตำบลฟักท่าอำเภอฟักท่าจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับทางไม่สามารถที่จะนำรถเข้าไปได้นะครับเป็นลำห้วยรถไม่สามารถไปได้นะครับพวกเราทีมงาน Y2K วิบากบ้านๆนะครับก็ได้จอดรถไว้ข้างบนนี้นะครับแล้วก็จะทำการเดินเท้าเข้าไปนะครับผมเพื่อไปสำรวจนะครับโอเคแล้วก็จะได้รีวิวบรรยากาศสวยๆนะครับข้างในน้ำตกตาดน้อยนะครับช่วงหน้าฝนครับช่วงปลายหน้าฝนนะครับก็จะได้พบกับบรรยากาศสวยๆงามๆนะครับของพื้นที่อำเภอฟักท่าจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับเป็นน้ำตกเล็กๆนะครับไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไรนะครับแต่ก็เป็นมรดกล้ำค่าประจำสถานที่ประจำชุมชนอีกแห่งหนึ่งนะครับที่น่ารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับเพราะว่าท่านผู้ชมบางท่านก็อาจจะไม่ได้เห็นไม่ได้สัมผัสบรรยากาศแบบนี้นะครับเนื่องจากไม่ได้เปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวใหญ่โตอะไรนะครับแล้ววันนี้นะครับทีมงาน Y2K วิบากบ้านอยากให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับก็มาติดตามชมกันเลยครับว่าความสวยงามของน้ำตกตาดน้อยนะครับจะมีความสวยงามขนาดไหนครับผมติดตามผมต่อเลยครับเดี๋ยวเดินเท้าเข้าไปครับผม Let's goหลังจากที่เราจอดรถแล้วเดินเท้าเข้ามาประมาณ100 เมตรนะครับโอเคเราก็ได้เดินทางมาถึงนะครับน้ำตกตาดน้อยบ้านห้วยกันเหลืองอำเภอฟักท่าจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสวยงามเลยนะครับเป็นช่วงฤดูปลายฤดูฝนนะครับเรามาช่วงกลางเดือนกันยานะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศรวมๆของน้ำตกกันต่อเลยครับไปและทีมงานที่เรามาด้วยกันวันนี้นะครับทีมงาน Y2K วิบากบ้านๆนะครับก็มาด้วยกัน4ท่านด้วยกันนะครับ ก็มีคุณท่านแรกนะครับปู่ซิ่งครับผมปู่ซิ่งครับน้องมัมครับแล้วก็น้องช่างอเนกนะครับผมเจมิครับครับแล้วเราก็จะเล่นน้ำตกนะครับให้เย็นชื่นใจนะครับผมเรามาถึงแล้วเขาก็เอาให้คุ้มค่าเลยนะครับกับความสวยงามเล็กๆน้อยวันนี้ครับผมติดตามชมบรรยากาศสวยๆได้เลยครับ
có nhầm tao qua hai bên. ค
ครับสวยงามไหมครับผมสำหรับน้ำตกตาดน้อยนะครับบ้านห้วยกันเหลืองอำเภอพระค่าจังหวัดอุตรดิตถ์ของเรานะครับครับถ้าชอบนะครับก็ช่วยนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับผมแล้วก็กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับคลิปเราก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะไปทำอะไรที่ไหนนะครับกิจกรรมดีๆที่ไหนก็ช่วยติดตามไว้นะครับครับลาท่านผู้ชมตรงนี้แล้วนะครับผมพวกเราทีมงานวายูเคก่อนมากลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย